สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้เราได้เมนูมาม่าต้มยำทะเลรวมนะฮะน่ากินล่ะนะครับนี่คือมาม่าที่เราได้จากยี่ห้อนี้ครับนี่ฮะอร่อยนะทุกคนลองกินแล้วครับครั้งหนึ่งมันจะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับวันนี้มีทั้งหมด3ซองแล้วก็เรามากินกับพวกเครื่องต่างๆเครื่องทะเลรวมของเราน่ากินเนาะเดี๋ยวยังไงไปกินแบบรัวๆกันเลยวันนี้มีไข่ซีฟองมีกุ้งมีปูโอ้โหจัดหนักจัดเต็มแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนที่เราต้มน้ำซุปอะครับเราใส่เป็นมันกุ้งเพิ่มเข้าไปด้วยที่ได้มาจากนครศรีธรรมราชวันก่อนนะครับเดี๋ยวกินกันเลยน่ากินมากเดี๋ยวขอซดน้ำก่อน1 คำอร่อยได้มากเดี๋ยวขอทำลายล้างไข่ก่อนสัก1 ฟองไข่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราใส่ลงไปด้วยหน่อยนึงเหมือนกินไข่ลวกนะครับมีถ้วยมาลองหน่อยกุ้งมีเนื้อปูด้วยหวานฉ่ำน้ำมันก็จะไปกองอยู่ข้างล่างนิดนึงนะฮะเส้นยี่ห้อนี้เราชอบนะครับเป็นเส้นนุ่มๆแบบว่าคล้ายๆกับเส้นมาม่าเกาหลีฮะไข่ตามครับนวลละมุนเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคนเนาะเป็นเมนูราคาถูกที่สามารถรังสรรค์ได้แบบเยอะมากนะครับกับเมนูมาม่าเนี่ย
กินเฉยๆก็อร่อยมะนาวให้มันแบบมีความเปรี้ยวของความหอมหัวกุ้งคราวที่เราที่กินมาม่าโจ๊กนี่คือกิน2 ซองนะครับวันนี้กิน3 ซองไข่เตรียมไว้ก่อน ไข่ลวกครับมาต่อกันครับทุกคนอุ้ยมีผักด้วยนะจริงๆอ่ะเป็นคะน้าเอามาวางไว้นะครับเนี่ยไข่อีก1 ฟองดบ
จะได้ไม่ทิ้งลายการยกสดครับ สดนิดนึงเนาะน้ำเนี่ยมันแซ่บสดเรียบร้อยครับทุกคนกับเมนูแสนธรรมดาแต่อร่อยมากๆกับมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นทะเลรวมกับเราในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ